โอ้โหหอมฉุยหอมฉุยสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะวันนี้ผมจะชวนคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านมาทำเมนูอาหารที่เราสามารถใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทำได้ครับนั่นก็คือเมนูคอหมูย่างนะครับวันนี้ผมเตรียมคอหมูย่างเนื้อคอหมูสินะยังไม่ได้ย่างนะครับอันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ประมาณ3 ขีดครึ่งนะครับกิโลละ280 บาทมั้งเนี่ยนะครับคอหมูมันก็จะมีมันแทรกแล้วก็เนื้ออย่างเงี้ยครับเนี่ยเส้นเป็นเส้นเนี่ยนะส่วนเครื่องปรุงนะครับที่เราจะเอามาผสมอันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะครับหรือว่าน้ำมันหอยประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับส่วนอันนี้เป็น3 เกลือเนาะมีอะไรนะพริกไทยดำรากผักชีกระเทียมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปโขลกตัวนี้นะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรสดีนะครับผงชูรสแล้วก็เกลืออย่างละนิดละหน่อยนะครับนี่ผมใช้แค่นี้เป็นส่วนผสมนะมาเดี๋ยวขอโขลกรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยก่อนนะครับเอาประมาณนี้เนาะไม่ต้องละเอียดมากนะครับดูจากขนาดหม้อทอดแล้วผมว่าชิ้นเนี้ยมันใหญ่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งนะครับดูเส้นเนื้อเดี๋ยวเราจะซอยอย่างนี้ใช่ไหมเอาแบบเฉียงแบบนี้เนาะได้2 ชิ้นละทีนี้เราจะไปหมักแล้วนะครับใส่3 เกลือก่อนนะครับที่จริงใส่อะไรลงไปก่อนก็ได้แหละ เดี๋ยวมันต้องผสมอยู่ดีนะแล้วก็อันนี้เป็นซอสหอยนางรมหรือว่าน้ำมันหอยนะครับคือถ้าใครมีนมสดรสจืดนะครับก็สามารถใส่ไปด้วยมันจะทำให้หมูนุ่มไปอีกนะครับประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับพอดีผมไม่มีนะไม่ได้ซื้อมาเกลือรสดีผงปรุงรสนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมใช้หนุ่มมือน่าจะเข้าเนื้อกว่าเนาะสูตรในการหมักนี่ผมคิดว่าคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านน่าจะมีสูตรเด็ดมากกว่าผมเยอะแยะ เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาย่างในหม้อทอดให้ดูนะครับถ้าหากว่าใครมีเวลาเนี่ยสามารถหมักได้สัก2 ชั่วโมงเลยนะเอาไว้ในตู้เย็นเนี่ยส่วนผมจะหมักประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอละนะครับประมาณนี้หลังจากหมักครบ30 นาทีนะครับทีนี้เราจะเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันแล้วเนาะกลิ่น3 เกลือหอมขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในหม้อทอดแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะเอาคอหมูลงนะครับเราก็จะรองด้วยกระดาษฟอยล์เนาะเราก็เอากระดาษฟอยล์มาให้มันพอดีเวลาเราเอาใส่กระดาษฟอยล์นี่สามารถใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะครับและมันจะป้องกันน้ำมันน้ำซอสอะไรก็ตามที่มันจะไหลไปเปื้อนตะแกรงหม้อทอดของเราแล้วขอบมันเนี่ยนะครับขอบของกระดาษฟอยล์เนี่ยเราก็จะ
พับลงมานิดนึงให้แบบให้ลมตรงนี้มันโฟลว์นะครับลมข้างๆเนี่ยนะเราจะพับให้มันคล้ายๆรูปจานแล้วกันประมาณนี้แล้วก็จะเอา3 ขีดครึ่งนี่โอ้โหเต็มหม้อทอดไร้น้ำมันผมเลยนะครับอันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันขนาด 2.5 ลิตรนะก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะเอาไปใส่ในหม้อรอบแรกนี่เราจะตั้งอุณหภูมิที่180 องศานะครับแล้วก็เราจะใช้เวลา20 นาทีรอบแรกครบ20 นาทีแล้วนะครับเกือบไปนะครับถ้านานกว่านี้อาจจะเห็นไหมครับน้ำมันออกมาเยอะมากเลยแล้วก็มันไม่ติดด้วยนะไม่ติดตะแกรงหม้อทอดครับอันนี้เราจะกลับด้านนะครับกลับด้านเอาด้านนี้ลงแต่ด้านหลังเนี่ยยังไม่สุกนะยังเป็นสีขาวอยู่นะโอเครอบ2นี้เรายังจะใช้อุณหภูมิที่180 องศาอยู่นะครับแต่ว่าเราจะใช้เวลาแค่ประมาณ10 นาทีก็พอนะเพราะว่ามันสุกไปเยอะแล้วนะครับผ่านไปอีก10 นาทีนะครับโอ้โหหอมฉุยใช้เวลาไปทั้งหมด30 นาทีนะครับแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะสุกแล้วนะน้ำมันนี่ออกมาเยอะมากเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาไปดูกันเนาะหลังจากเอาคอหมูย่างออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูน้ำมันนะครับโอ้โหมีเปื้อนนิดเดียวนะครับเห็นปะถ้าไม่ลองด้วยกระดาษฟอยล์เนี่ยคือมันจะเปื้อนเยอะมากเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาถึงเวลาหั่นนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วไปทำมาเมื่อกี้เนาะคอหมูย่างมันต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วครับทีนี้ก็จะมาหั่นละคอชิ้นใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับนี่เวลาหั่นก็จะดูเส้นมันเนาะถ้าเส้นมันยาวมาอย่างเงี้ยเราก็จะหั่นขวางอย่างงี้เพื่อให้มันง่ายต่อการเคี้ยวนะครับด้านในไม่ต้องห่วงสุกเรียบร้อยแล้วนี่กลิ่นหอมมากอะหอมสมุนไพร ทีนี้เดี๋ยวมาชิมให้ดูนุ่มมากครับสันคอย่างแล้วก็เข้ากับน้ำจิ้มแจ่วมากเลยครับนุ่มโอเคนะครับสูตรนี้อร่อยใช้ได้เลยนะครับลองไปทำดูนะครับคอหมูย่างเนาะมีขายทุกที่เนื้อสันคอเนี่ยเนื้อคอเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อคอหมูย่างอะไร เอามาใส่ในหม้อทอดประมาณครึ่งชั่วโมงได้กินชัวร์
นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีเมนูที่ใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันได้เยอะเลยนะครับแล้วก็มีรีวิวอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่ใช้ภายในบ้านนะครับแล้วก็การทำอาหารง่ายๆนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ